สบายดีหมดทุกคนมื้อนี้ได้มาเที่ยวริมทะเลเวอร์จิเนียบีชจะให้ทุกคนได้เห็นภาพและบรรยากาศไปพร้อมๆกันขอเชิญ